ไอวินคือฉันอยากจะมาถามเรื่องโรงแรมคุณเจสหน่อยอ่ะกูบอกมึงไปแล้วไงว่าถ้าแค่ออกแบบอ่ะกูทำให้ได้แต่ถ้ามากกว่านั้นกูไม่ฉันรู้ก็เผื่อว่าแกจะเปลี่ยนใจก็นะคะไม่เป็นไรผมคุยเสร็จแล้วโบคุยต่อได้เลยค่ะว่าไงครับพอดีเมื่อวานคุณวันใหม่ขอดูบัญชีนะคะแล้วคุณให้ดูหรือเปล่ายังค่ะพี่นัทจะเอาเงินที่ยืมบริษัทไปมาคืนเมื่อไหร่ล่ะคะทำไมกลัวผมไม่จ่ายเหรอเปล่าค่ะโบแค่กลัวว่าถ้าคุณวันใหม่เขาขอดูบัญชีอีกทีจะเข้าใจผิดนะคะคิดว่าโบเป็นคนเอาไปนะคะเอาเป็นว่าครั้งหน้าเนี่ยถ้าใหม่มาขอดูบัญชีเนี่ยโบบอกผมก่อนแล้วกันแล้วพี่นัทจะคืนทั้งหมดรวมทั้งของเก่าด้วยเลยหรือเปล่าคะเพราะว่าคราวที่แล้วที่พี่นัทเอาเงินบริษัทไป 500,000 นะคะยังไม่ได้คืนเลยอะค่ะผมรู้แล้วนะมีอะไรอีกไหมผมจะทำงานต่อค่ะงั้นโบขอตัวค่ะโบค่ะเรื่องเมื่อกี้เนี้ยที่คุยกับพี่นัทอะเรานี่ดูไว้ใจนัดจังเลยเนาะทำไมเหรอคะก็ไม่มีอะไรก็อย่างแบบเมื่อคืนเนี้ยแน่ใจได้ยังไงคะว่านัดเขาไปคุยงานจริงๆอะพี่พัดพูดเหมือนกับว่าพี่พัดกลัวว่านัดจะไปมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะแล้วเราโกรธปะล่ะไม่หรอกค่ะความรักของเราเนี่ยแข็งแรงจะตายไปเราเคยคิดบ้างไหมว่าถ้านัดเขามีกิ๊กขึ้นมาจริงๆอะเราจะเป็นยังไงของน่าจะมาส่งแล้วค่ะเดี๋ยวใหม่ออกไปดูกันนะคะมาได้ไงอ่ะแฮปปี้เบิร์ธเดย์เทนจ้ามากันยังไงเนี่ยก็พอดีว่าเมื่อเช้าเนี่ยพี่โทรไปปรึกษาแจงเขาเห็นว่าแจงเนี่ยเขาเป็นเจ้าแม่วายใช่ไหมวันเกิดใหม่ทั้งทีพี่ก็อยากได้วายขวดดีๆก็ไม่คิดว่าเขาจะมาเซอร์ไพรส์กันเบอร์นี้เลยอ่ะขอโทษนะทำไมล่ะคะพี่พัดคือพอดีว่าปีนี้เนี่ยใหม่เขาไม่อยากจัดงานวันเกิดนะจ๊ะเขาอยากฉลองกับสามีกัน2คนน่ะพี่พัดค่ะไม่คือฉันไม่รู้ว่าพวกแกว่างหรือเปล่าอ่ะก็เลยไม่ได้ชวนเกรงใจไงแต่มาแล้วก็เข้าไปสิเนี่ยฉันทำกับข้าวอยู่พอดีมันต้องอีกมีซิ้วเพื่อนไปเลยหิวจะตายอยู่แล้วพี่ขอโทษนะไม่เป็นไรค่ะคนเยอะๆก็สนุกดีนะเข้าไปเลยจ้าจริงแกฉันเนี่ยไม่คิดว่าชาติเนี้ยแกจะมีสามีกับเขานะก็ดูดิสมัยเรียนอ่ะมีทั้งนักธุรกิจเอ่ยทั้งโอปป้าเอ่ยไม่เห็นจะสนใจสักคนฉันคิดว่าแกเนี่ยคงจะโสดไปตลอดชาติแล้วเนี่ยนั่นน่ะสิตอนนั้นเนี่ยมีผู้ชายโปรไฟล์ดีๆตั้งหลายคนมาจีบไม่เห็นจะสนใจเลยสุดท้ายก็มาลงเอยกับนัดเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาไม่ดีอะไร
เอ๊ะหรือว่าเฮ้ไม่ต้องคิดอะไรกันเลยมีดีอะไรล่ะคนมันรักกันน่ะก็แค่รักปะมันไม่เห็นต้องมองหาความดีอะไรมากมายเลยโอ้ยแกไม่ได้อยู่บนเวทีงานแต่งเนี่ยไม่ต้องตอบแบบเจ้าสาวก็ได้นะเลิกงานหรือยังคะจากบริษัทตั้งแต่หัวค่ำแล้วหรอใช่ผมสาบานว่าผมจะรักและซื่อสัตย์กับคุณตลอดไป